สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนฉีดน้ำบังคับที่จะมีการอัปเกรดตัวปืนใหม่นะครับซึ่งจะใช้เป็นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงที่ผมเจาะรูตรงปลายกระบอกให้ใหญ่ขึ้นเพื่อลดแรงของน้ำที่ออกไปไม่ให้แรงจนเกินไปนะครับส่วนวงจรภายในก็จะเหมือนของปีที่แล้วถ้าใครอยากรู้หรือว่าอยากดูวงจรและโค้ดเนี่ยก็สามารถกดที่มุมขวาบนได้เลยนะครับในตัวรถนะครับก็จะมีจอเล็กๆเอาไว้ดูทิศทางของน้ำที่เราจะฉีดไปนะครับ ตัวปืนสามารถปรับองศาก้มเงยได้ประมาณ60องศานะครับตรงนี้ระยะน้ำที่ออกไปนะครับก็จะประมาณ4-5 เมตรเดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศที่ผมเก็บมาให้ดูกันนะครับ